ให้ไปชมกันเลยนะครับสำหรับที่นี่นั้นมีรถไฟหลากหลายขบวนให้ทุกท่านได้ชมครับเป็นรถไฟที่ใช้ในสมัยก่อนถึงปัจจุบันครับซึ่งน่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะรถไฟในสมัยก่อนจะหาดูได้ก็ค่อนข้างยากมากๆครับซึ่งการมาที่นี่นั้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับ National Railway Museum นั้นก่อนที่จะมาตั้งที่พอร์ตเลตก่อนหน้านั้นมีการตั้งที่มาเอ็นมาก่อนครับตอนนี้นะครับคามิลก็อยู่ที่ South Australian Aviation Museum นะครับให้ไปชมกันเลยนะครับ Aviation Museum นั้นเป็นพิพิธภัณฑ์โชว์เครื่องบินขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ในเขตของพอร์ตเอเลสครับบริเวณเดียวกับพิพิธภัณฑ์รถไฟครับ Aviation Museum นั้นมีเครื่องบินแทบทุกชนิดและเครื่องใช้สำหรับสนามบินทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหอบังคับการบินรถของสายการบินรวมไปถึงการบินหลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินโดยสารเครื่องบินนักรบเครื่องบินช่วยเหลือรวมไปถึงเฮลิคอปเตอร์ตั้งแต่ยุคแรกๆจนถึงปัจจุบันครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเทปหน้าคำจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามรายการคำย้อนทัวร์นะครับฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ